家好嘛，我名阿莹，我系客家人，今日ฝนฮีเกียนต่อไทยกาสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beyond Map นะคะ รายการที่จะพาเพื่อนๆทำความรู้จักกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและเรื่องราวที่น่าสนใจจากทั่วโลกผ่านมุมมองของเรานะคะ วันนี้เป็นตอนที่พิเศษสำหรับเรามากเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราและครอบครัวของเราค่ะคุณรู้ไหมคะถ้าคุณพ่อเราเป็นจีนฮักกาแล้วคุณแม่เราเป็นคนจีนกวางสีแล้วเราจะนับตัวเองว่าเป็นคนจีนสายไหนกันถ้าพูดคำว่าฮักกาหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่แต่ถ้าบอกว่าคนจีนแค่หลายคนอาจจะร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะจริงๆแล้วก็คือคนกลุ่มเดียวกันนี่เองแต่คำว่าฮักกาเป็นชื่อที่ใช้ในระดับสากลส่วนในเมืองไทยเราจะคุ้นหูกับคำว่าจิงแคะมากกว่าแล้วทำไมถึงเรียกว่าแคะคำว่าฮักกาหรือภาษาจีนกลางที่เราพูดว่าเคอเจียแปลตรงตัวว่าครอบครัวผู้มาเยือนหรือครอบครัวของแขกคำว่าแคะก็มาจากการออกเสียงคำว่าเคอหรือแขกในสำเนียงจีนทางใต้จึงมีความหมายเดียวกันหลายคนอาจเข้าใจผิดว่าฮักกาเป็นเชื้อชาติหนึ่งแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะชาวฮักกาหรือชาวจีนแคะก็เป็นชาวจีนฮั่นเหมือนกับแต้จิ๋วฮอกเกี้ยนกวางตุ้งหรือไหหลำเพียงแต่มีภาษาวัฒนธรรมและประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันเท่านั้นเองค่ะแล้วทำไมคนกลุ่มนี้ถึงเรียกตัวเองว่าแขกล่ะแล้วทำไมผู้หญิงฮักกาส่วนใหญ่ในอดีตถึงไม่รัดเท้าทำไมบ้านคนฮักกาบางบ้านถึงสร้างกำแพงหนาเกือบ2 เมตรแล้วทำไมแม้จะเป็นคนจีนเหมือนกันแต่เวลาเจอกันหลายคนชอบถามว่าเธอเป็นคนจีนสายไหนกันน่ะวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำความรู้จักชาวจีนฮักกาผ่านเรื่องราวของครอบครัวของหญิงกันค่ะตอนที่1ทำไมเราถึงเรียกตัวเองว่าคนจีนฮักกาก่อนอื่นเลยหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเราถึงบอกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนจีนฮักกาทั้งที่เมื่อกี้ก็บอกว่าพ่อเป็นฮักกาแม่เป็นคนจีนกวางสีคำตอบก็คือตามธรรมเนียมของครอบครัวคนจีนแล้วลูกมักจะนับเชื้อสายตามฝ่ายคุณพ่อดังนั้นถึงแม้ว่าคุณแม่ของเราจะมีเชื้อสายจีนกวางสีแต่เราก็ถือว่าเป็นลูกหลานชาวจีนฮักกาหรือคนจีนแคะหลายคนอาจสงสัยต่อว่าแล้วแบบนี้เราต้องพูดภาษาฮักกาเก่งมากๆแน่เลย เอาแบบตรงๆนะคะก็พอฟังรู้เรื่องค่ะโดยเฉพาะเวลาถ้าผู้ใหญ่คุยกันแบบใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอพูดได้ตอบได้บ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ชอบตอบเป็นภาษาไทยจนส่วนใหญ่เนาะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบนี้เหมือนกันจริงไหมแต่ถ้ารุ่นอากงอาม่าเนี่ยก็คงจะพูดภาษาจีนคล่องมากๆเลยโดยเฉพาะภาษาถิ่นแล้วก็อาจจะพูดภาษาจีนกลางได้ส่วนรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็พูดได้ทั้งภาษาถิ่นภาษาจีนกลางแล้วก็ภาษาไทยส่วนรุ่นเราเนี่ยนะเป็นรุ่นลูกเรียกว่าเป็นรุ่นที่2ที่เกิดที่ประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้ภาษาไทยเป็นหลักเนาะก็เพราะว่าเกิดที่ประเทศไทยเรียนภาษาไทยเป็นหลักก็ไม่ได้ใช้ภาษาจีนกันเลยฉะนั้นเนี่ยภาษาถิ่นเช่นฮักกาแต้จิ๋วฮอกเกี้ยนอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ค่อยได้พูดกันแต่ว่าพอเราย้อนไปถึงอดีตพูดถึงบรรพบุรุษเราแล้วเนี่ยก็ทำให้เราอยากเรียนรู้ว่าครอบครัวของเรามาจากไหนบรรพบุรุษของเราใช้ชีวิตแบบไหนกันแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้ชาวฮักกาแตกต่างจากชาวจีนกลุ่มอื่นยิ่งเมื่อ10 ปีก่อนนี้หญิงได้มีโอกาสเดินทางกลับไปยังบ้านบรรพบุรุษนะคะที่เมืองเจียวหลิงมณฑลกวางตุ้งแล้วก็ได้พบกับญาติที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยได้เห็นบ้านเกิดของครอบครัวด้วยตาตัวเองการเดินทางครั้งนั้นทำให้คำว่าคนจีนฮักกาสำหรับหญิงแล้วไม่ใช่แค่ชื่อเรียกเชื้อสายอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นเรื่องราวที่มีชีวิตและวันนี้หญิงอยากพาเพื่อนๆออกเดินทางไปพร้อมกับเรากันค่ะ
ตอนที่สองคนจีนฮักกาไม่ได้มีแค่ในจีนเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงคำว่าฮักกาที่แปลว่าครอบครัวผู้มาเยือนหรือครอบครัวของแขกหลายคนอาจสงสัยว่าแล้วทำไมคนจีนกลุ่มหนึ่งถึงเรียกตัวเองว่าแขกจริงๆแล้วคำว่าแขกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงนักท่องเที่ยวแต่หมายถึงผู้ที่อพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานใหม่ซึ่งในอดีตบรรพบุรุษชาวฮักกามีการอพยพหลายระลอกจากจีนตอนเหนือลงมาทางตอนใต้ของจีนจากปัจจัยหลายอย่างด้วยกันเช่นสงครามความไม่สงบและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเมื่อการเดินทางไปถึงพื้นที่ใหม่พวกเขามักถูกมองว่าเป็นผู้มาใหม่หรือแขกนั่นเองจนในที่สุดคำว่าฮักกาก็กลายเป็นชื่อเรียกของคนกลุ่มนี้มาจนถึงทุกวันนี้แต่มีเรื่องหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิดคือบางคนคิดว่าฮักกามีบ้านเกิดอยู่ที่เมืองเดียวเท่านั้นแต่ความจริงแล้วนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าต้นกำเนิดของบรรพบุรุษชาวฮักกาอยู่ทางตอนเหนือของจีนก่อนจะค่อยๆอพยพลงมาทางใต้หลายระลอกเลยนะตลอดหลายศตวรรษส่วนปัจจุบันชาวจีนฮักกาจะกระจุกตัวอยู่มากในมณฑลกวางตุ้งฝูเจี้ยนเจียงซีแล้วก็บางส่วนอยู่ที่กวางสีโดยเฉพาะเมืองเหม่ยโจวซึ่งมักจะได้รับการขนานนามว่าเมืองหลวงของชาวฮักกานั่นเองไม่ใช่เพราะเป็นจุดกำเนิดของชาวฮักกาแต่เป็นเพราะพื้นที่ที่มีชาวฮักกาอาศัยอยู่จำนวนมากและยังคงรักษาภาษาและวัฒนธรรมฮักกาเอาไว้อย่างเข้มแข็งส่วนบ้านบรรพบุรุษของครอบครัวของหญิงก็อยู่ที่เมืองเจียวหลิงซึ่งก็อยู่ในเขตของเหมยโจวเช่นกันสำหรับเราแล้วคำว่าเจียวหลิงมันจึงไม่ใช่แค่ชื่อเมืองบนแผนที่แต่มันคือบ้านของครอบครัวของเราอีกเรื่องที่น่าสนใจทุกวันนี้มีการคาดการณ์ว่าชาวฮักกาทั่วโลกมีประมาณ 70-80 ล้านคนเลยคิดราวๆ 5% ของประชากรเชื้อสายจีนทั้งหมดแม้จะไม่ได้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดแต่ชาวฮักกากลับมีบทบาทสำคัญในหลายประเทศทั้งในจีนไต้หวันมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็ที่ประเทศไทยรวมถึงอีกหลายพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายคนที่เราเห็นในหน้าประวัติศาสตร์โลกส่วนใหญ่ก็มีเชื้อสายฮักกาเช่นคุณลีกวนยูผู้วางรากฐานของสิงคโปร์ยุคใหม่คุณเติ้งเสี่ยวผิงผู้นำที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปเศรษฐกิจของจีนหรือแม้แต่แจ็คกี้ชานนักแสดงระดับโลกที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วคนฮักกาเป็นคนแบบไหนกันหรอแน่นอนค่ะเราไม่สามารถเหมารวมหลายสิบล้านคนได้ว่าเป็นเหมือนกันหมดแต่ถ้าลองถามคนจีนหลายๆคนแล้วหรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับวัฒนธรรมฮักกาแล้วก็เราจะพบว่าภาพลักษณ์ที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆก็คือเป็นคนที่อดทนขยันประหยัดรักครอบครัวและให้ความสำคัญกับการศึกษาเอามากๆหลายคนเชื่อว่าภาพลักษณ์เหล่านี้เพราะบรรพบุรุษชาวฮักกาต้องย้ายถิ่นฐานอยู่หลายครั้งทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่ทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำงานทั้งผู้หญิงและผู้ชายจึงเกิดวัฒนธรรมของการพึ่งพากันและเห็นคุณค่าของการศึกษาในฐานะที่เราเองก็เป็นลูกหลานชาวฮักกาเราฟังเรื่องนี้แล้วก็แอบยิ้มเหมือนกันนะแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่ามีนิสัยข้อไหนตรงกับตัวเองบ้างไหมแต่เรื่องที่ทำให้เราประหลาดใจที่สุดกลับไม่ใช่เรื่องการอพยพไม่ใช่เรื่องภาษาแต่เป็นเรื่องของผู้หญิงฮักกาที่แตกต่างจากผู้หญิงในอดีตหลายพื้นที่อย่างมากเลยตอนที่ 3 ผู้หญิงฮักกาบ้านฮักกาและวัฒนธรรมที่ยังมีชีวิตเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้ว่าสิ่งที่ทำให้เราประหลาดใจที่สุดก็คือเรื่องของผู้หญิงฮักกาหลายคนคงเคยได้ยินว่าในอดีตผู้หญิงจีนจำนวนไม่น้อยนิยมรัดเท้าเล็กๆเพราะเชื่อว่าเท้าเล็กเป็นสัญลักษณ์ของความงามและฐานะแ
แต่ผู้หญิงฮักกาส่วนใหญ่กลับไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ใช่เพราะว่าพวกเธอไม่รู้จักธรรมเนียมนี้นะคะแต่เป็นเพราะว่าวิถีชีวิตของชาวฮักกาผู้หญิงไม่ได้อยู่แต่ในบ้านหลายคนต้องช่วยทำไร่เดินขึ้นเขาแบกของทำอาหารเลี้ยงลูกและช่วยดูแลครอบครัวถ้ารัดเท้าการใช้ชีวิตประจำวันคงลำบากมากจึงทำให้ผู้หญิงในชุมชนฮักกาหลายแห่งธรรมเนียมการรัดเท้าไม่แพร่หลายเหมือนบางพื้นที่ของจีนเรารู้สึกว่าเรื่องนี้สะท้อนอะไรบางอย่างได้ดีแม้จะเป็นสังคมในอดีตก็ตามแต่ผู้หญิงฮักกาหลายคนมีบทบาทสำคัญทั้งดูแลบ้านและครอบครัวเป็นอย่างมากหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าบ้านฮักกาเองก็มีเอกลักษณ์ไม่แพ้กันเวลาพูดถึงบ้านฮักกาหลายคนอาจจะนึกถึงอาคารดินทรงกลมขนาดใหญ่ที่เรียกว่าถูโหลแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ชาวฮักกาทุกคนที่จะอาศัยอยู่ในถูโหลนะคะถูโหลเนี่ยพบมากในมณฑลฝูเจี้ยนสร้างด้วยกำแพงดินอัดหนามากบางแห่งเนี่ยหนาเกือบ2 เมตรเลยทีเดียวเหตุผลสำคัญก็คือเพื่อป้องกันโจรผู้ร้ายและช่วยให้สมาชิกหลาย10 ครอบครัวสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัยในส่วนพื้นที่เหมยโจวรวมถึงเจียวหลิงบ้านที่พบบ่อยได้กว่าคือบ้านทรงเหวยหลงงูหรือบ้านมังกรล้อมลักษณะเด่นก็คือตัวอาคารด้านหน้าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแต่ด้านหลังจะโค้งเป็นครึ่งวงกลมดูคล้ายมังกรที่กำลังโอบล้อมบ้านเอาไว้ทั้งถูโหลและเหวยหลงงูสะท้อนแนวคิดเดียวกันก็คือการอยู่ร่วมกันของคนในตระกูลหลายรุ่นหลายครอบครัวช่วยเหลือและดูแลกันและกันสำหรับเราแม้บ้านบรรพบุรุษของเราจะไม่ได้อยู่เป็นแบบถูโหลแต่พอได้เรียนรู้เรื่องบ้านของฮักกาก็ทำให้เราเข้าใจวิธีคิดของคนสมัยก่อนมากขึ้นเพราะบ้านไม่ได้เป็นแค่ที่อยู่อาศัยแต่บ้านเป็นศูนย์กลางของทั้งตระกูลเลยเกร็ดเล็กๆที่น่าสนใจถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปเที่ยวเมืองเหมยโจวนะคะมีสถานที่หนึ่งที่เราอยากจะแนะนำให้รู้จักถึงแม้เรายังไม่ได้มีโอกาสไปด้วยตัวเองก็ตามนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมฮักกาที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ภาษาวิถีชีวิตเครื่องแต่งกายและวัฒนธรรมของชาวฮักกาเอาไว้ค่อนข้างครบเลยทีเดียวภายในห้องโถงจะมีอักษรจีนตัวใหญ่ที่เขียนว่าง่ายที่แปลว่าตัวของเราถ้าใครอยากรู้ถึงความหมายหรือไปถึงพิพิธภัณฑ์นี้แล้วได้รับความรู้อะไรมาบ้างลองมาเล่าให้หญิงฟังในคอมเมนต์ด้วยนะคะหลายคนที่ไปเที่ยวที่เหมยโจวมักจะแวะที่นี่ก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านต่างๆเพราะจะทำให้เข้าใจวัฒนธรรมฮักกาได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นส่วนตัวเราหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสกลับไปเยี่ยมที่นั่นเหมือนกันและสำหรับเราพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่อาคารหลังใหญ่แต่มันคือหมู่บ้านของบรรพบุรุษและญาติๆที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเพราะสิ่งที่เราได้เห็นไม่ใช่ของที่จัดแสดงแต่เป็นวัฒนธรรมที่ยังคงมีชีวิตอยู่และในตอนต่อไปหญิงจะเล่าเรื่องการเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นด้วยกันค่ะตอนที่ 4 การกลับบ้านที่เราไม่เคยคิดว่าจะอบอุ่นขนาดนี้หลังจากที่เราใช้เวลาทำความรู้จักกับคำว่าชาวฮักกามาพอสมควรแล้วคราวนี้เราอยากพาเพื่อนๆเดินทางไปยังสถานที่ที่มีความหมายกับครอบครัวของเรามากที่สุดนั่นก็คือเมืองเจียวหลิงในเขตเหมยโจวมณฑลกวางตุ้งบ้านเกิดของบรรพบุรุษฝ่ายคุณพ่อก่อนเดินทางไปเนี่ยยอมรับเลยนะว่าในหัวของเราก็มีคำถามมากมายเต็มไปหมดเลยว่ากลับไปชนบทนะหมู่บ้านจะเป็นยังไงเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับในเมืองที่เราไปเที่ยวจะกันดารไหมเนี่ยแล้วเรื่องห้องน้ำจะเป็นยังไงก็คิดไปหลายอย่างเลยเหมือนกันแล้วเราจะคุยกับพวกเขารู้เรื่องไหมเนี่ยเพราะว่าภาษาฮักกาของเราเนี่ยก็เก่งเหลือเกินพอถึงวันที่เดินทางเนี่ยรถน่ะก็ค่อยๆขับเข้าใกล้หมู่บ้านตอนแรกเรายังคิดว่า
คงมีไม่กี่คนหรอกที่จะมายืนรอต้อนรับน่ะแต่พอรถจอดเท่านั้นแหละเราถึงรู้ว่าญาติมากันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพอมารู้ทีหลังเนี่ยบางคนเนี่ยคือมาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดบางคนต้องขับรถมาไกลเลยนะเพราะแต่ละคนก็แยกย้ายไปทำมาหากินกันที่อื่นแต่ทุกคนกลับมาเพื่อที่จะมาเจอพวกเราที่มาจากประเทศไทยทั้งที่หลายคนเนี่ยก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเป็นทั้งลูกเป็นทั้งหลานก็มารอต้อนรับคนที่มาจากเมืองไทยตอนนั้นเรารู้สึกเซอร์ไพรส์มากเพราะไม่เคยเจอหน้าทุกคนเลยแต่ทุกคนรู้ว่าเราชื่อว่าอะไรเพราะน่าจะถามจากพ่อเราแล้วก็ถามจากลุงอะไรประมาณนี้แล้วเรียกเราเหมือนเป็นคนในครอบครัวเหมือนเราสนิทกันแล้วอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็เริ่มชวนคุยกันตั้งแต่วินาทีแรกที่เจอหน้ากันญาติที่จีนก็มาทักทายมาถามว่าเหนื่อยไหมกินอะไรมาแล้วหรือยังเดินทางมาเป็นยังไงบ้างซึ่งณตอนนั้นบอกตรงๆเลยว่าเราฟังไม่รู้เรื่องแต่ป๊าก็เป็นคนแปลให้เราฟังตอนนั้นน่ะพอเราได้ยินแบบนี้เรารู้สึกว่าแค่ประโยคสั้นๆน่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นแขกของหมู่บ้านนี้แต่เราอ่ะเป็นลูกหลานที่เหมือนกลับมาบ้านน่ะตลอดเวลา 3-4 วันที่เราอยู่ที่เจียวหลิงญาติที่อยู่เมืองจีนแทบจะจัดการทุกอย่างให้เราหมดเลยทุกมื้อมีคนพาไปกินข้าวพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆตอนเย็นทุกวันก็จัดโต๊ะจีนอาผู้ชายจ้างเชฟจากในเมืองมาทำอาหารที่ลานบ้านมีอาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยบางเมนูเราก็รู้จักบ้างบางเมนูก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ทุกจานคืออร่อยสุดๆไปเลยเรายังจำได้เลยว่าญาติคอยตักอาหารใส่จานเราตลอดเวลาแล้วก็เราก็จะคอยบอกว่าพอแล้วค่ะเพราะว่าเราเขินแล้วก็คืออิ่มมากๆแต่พอเรากินไปไม่นานใช่ไหมจานเราก็เต็มไปด้วยกับข้าวอีกตลอดเลยเชื่อว่าหลายบ้านคงเป็นเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไหนผู้ใหญ่มักจะกลัวว่าลูกหลานจะกินไม่อิ่มสิ่งที่เรารู้สึกได้ตลอดเวลาตอนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอาหารอร่อยอย่างเดียวนะแต่คือรู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่ทุกๆคนดูแลเราเหมือนลูกหลานที่มาจากต่างถิ่นจริงๆอีกช่วงหนึ่งที่เราประทับใจมากก็คือการไปไหว้บรรพบุรุษของตระกูลหลายคนอาจคิดว่าหอบรรพบุรุษจะต้องใหญ่โตอลังการมากๆแน่เลยแต่ของตระกูลเราเนี่ยไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะตัวอาคารมีอายุพอสมควรมีร่องรอยของการเวลาแต่ยังได้รับการดูแลเป็นอย่างดีสำหรับเราแล้วความรู้สึกในวันนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าตึกจะใหญ่หรือเล็กสวยหรือไม่สวยแต่อยู่ที่การได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้ยังคงรอคอยให้ลูกหลานกลับมาเพื่อกราบไหว้และระลึกถึงคนรุ่นก่อนบางครั้งความเรียบง่ายก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นได้มากกว่าความอลังการและหลังจากนั้นเราก็ได้เข้าใจมากขึ้นว่าทำไมคนจีนจำนวนมากถึงพยายามกลับบ้านในช่วงเทศกาลสำคัญเพราะการกลับบ้านไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือการกลับมาหาผู้คนที่ยังคิดถึงเราอยู่เสมอแต่เรื่องที่ทำให้เรายิ้มอยู่ทุกครั้งที่นึกถึงก็กลับไม่ใช่โต๊ะจีนและไม่ใช่หอบรรพบุรุษแต่มันคือเรื่องของกุนเชียงตอนที่ 5กุนเชียงภาษาและความอบอุ่นที่ไม่ต้องแปลจำได้ไหมคะเมื่อกี้เราทิ้งท้ายไว้คำว่ากุนเชียงหลายคนอาจสงสัยว่ากุนเชียงมันเกี่ยวอะไรกับครอบครัวสำหรับเรามันคือของฝากที่เต็มไปด้วยความทรงจำค่ะตอนที่ญาติพาเราไปทานอาหารบนโต๊ะมีอาหารหลายอย่างมากเลยแต่มีเมนูหนึ่งที่เรากินแล้วพูดออกมาทันทีเลยว่ากุนเชียงที่นี่อร่อยมากเลยจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะตอนที่เราพูดน่ะก็แค่ชมไปตามความรู้สึกจริงๆว่ามันอร่อยมากๆแต่เราไม่รู้เลยว่าญาติทุกคนจำประโยคนั้นได้เพราะก่อนวันที่เราเดินทางกลับน่ะญาติซื้อกุนเชียงมาให้ที่โรงแรมน่าจะประมาณ 5-6 กิโลเลยตอนนั้นเราก็รู้สึกเกรงใจมาก
ญาติบอกว่าถ้างั้นเนี่ยก็เอาไปแบ่งกับอาปักคนอื่นๆในทริปด้วยละกันเพราะตอนนั้นในทริปก็มีอาปักก็คือลุงอีก 3-4 คนที่ไปด้วยกันเราก็เลยรับกุนเชียงนั้นมาแล้วก็แจกจ่ายกับอาปักคนอื่นๆด้วยแต่เรื่องยังไม่จบนะคะเพราะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาถ้าหลายคนดูวิดีโอที่หญิงไปทริปที่ประเทศจีนหญิงได้แวะไปที่เมืองกวางโจวได้ไปเยี่ยมญาติคนที่เมื่อ10 ปีที่แล้วซื้อกุนเชียงมาให้หญิงสิ่งที่ประหลาดใจมากก็คือญาติคนนี้ยังจำได้ว่าหญิงชอบกุนเชียงที่เมืองเจียวหลิงทั้งที่ผ่านมา10 ปีแล้วนะเขาสั่งกุนเชียงมาจากเมืองเจียวหลิงแล้วก็ส่งมาที่กวางโจวแล้วเอามาให้หญิงเมื่อตอนที่เราเจอกันตอนนั้นเนี่ยทำให้หญิงรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยความใส่ใจไม่จำเป็นจะต้องเป็นของราคาแพงแค่มีใครสักคนหนึ่งจำได้ว่าเราชอบอะไรแค่นั้นก็ทำให้เรามีความสุขมากๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นทั้งความทรงจำและเป็นเรื่องที่ชวนหัวเราะทุกครั้งที่นึกถึงก็คือเรื่องภาษาตอนนั้นเนี่ยภาษาจีนกลางหญิงพูดไม่ได้เลยสักคำภาษาฮักกาก็พอฟังรู้เรื่องพูดได้นิดหน่อยส่วนอาที่มาจากไต้หวันซึ่งเป็นลูกหลานของอากงอีกคนหนึ่งที่ไปตั้งรกรากอยู่ที่ไต้หวันก็มาเจอกันที่ทริปนี้ด้วยอาคนนี้ก็พูดภาษาฮักกาไม่ได้สุดท้ายเรา2 คนก็เลยคุยกันเป็นภาษาอังกฤษจากนั้นอาไต้หวันก็กลายเป็นล่ามส่วนตัวของหญิงไปเลยคอยแปลภาษาจีนกลางให้หญิงแล้วแปลภาษาอังกฤษของหญิงให้กับญาติที่จีนบางครั้งประโยคเดียวเนี่ยเดินทางผ่านตั้งหลายภาษาเนี่ยกว่าจะคุยกันจบบางคนในโต๊ะก็หัวเราะเขาบอกว่าเหมือนเป็ดกับไก่คุยกันเนี่ยแต่ไม่มีใครรำคาญเลยนะคะเพราะว่าทุกคนค่อยๆฟังแล้วเราก็ค่อยๆแปลค่อยๆอธิบายเพราะทุกคนอยากคุยกันและอยากรู้จักกันให้มากขึ้นเพราะการเติบโตของแต่ละคนที่มาจากต่างบ้านต่างเมืองเลยมีเรื่องให้คุยกันเยอะตอนนั้นเรามีแอบคิดว่าโชคดีนะสมัยก่อนที่เราเรียนหนังสือเราตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษไม่อย่างนั้นทริปนี้เราต้องนั่งยิ้มอย่างเดียวแน่ๆเลยถึงแม้เราจะเติบโตกันคนละประเทศพูดกันคนละภาษาใช้ชีวิตกันคนละแบบแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกได้เหมือนกันก็คือความเป็นครอบครัวและเราไม่จำเป็นต้องพูดภาษาเดียวกันสำหรับเราแล้วนี่อาจเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดในการเดินทางในครั้งนั้นและมันทำให้เรานึกถึงเรื่องหนึ่งที่ป๊าเล่าให้เราฟังตอนที่ 6การเดินทางครั้งนี้ทำให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นก่อนจะจบคลิปในวันนี้มีเรื่องหนึ่งที่อยากเล่าให้เพื่อนๆฟังก็คือป๊าเคยเล่าให้เราฟังว่าเมื่อประมาณสัก40 กว่าปีก่อนสมัยนั้นอาพอมีโอกาสเดินทางกลับไปเยี่ยมญาติที่ประเทศจีนช่วงเวลานั้นชีวิตของญาติหลายคนยังไม่ได้สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้อาพอเตรียมของจากเมืองไทยไปเต็มกระเป๋าเลยทั้งเสื้อผ้าของใช้ของฝากของกินพอไปถึงที่จีนญาติดีใจมากๆเลยบางคนแทบจะขอเสื้ออาพอที่ใส่อยู่เอาไปด้วยไม่ใช่เพราะความโลภนะแต่เพราะว่าในช่วงนั้นเสื้อผ้าใหม่ๆเป็นของที่หายากมากสุดท้ายแล้วของที่อาพอเตรียมไปเต็มกระเป๋าขากลับแทบไม่เหลืออะไรเลยสักชิ้นเมื่อก่อนครอบครัวเราเป็นฝ่ายที่เดินทางกลับไปพร้อมของฝากแต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วตอนที่เราเดินทางไปถึงเจียวหลิงญาติกลับเป็นฝ่ายที่ดูแลเราพาไปกินข้าวซื้อของฝากให้พาไปเที่ยวคอยถามตลอดว่าเหนื่อยไหมกินอิ่มไหมและก่อนกลับยังซื้อของฝากยัดใส่กระเป๋าให้จนเต็มไปหมดเลยแทบไม่ต่างจากที่อาผอเคยทำในสมัยก่อนเรารู้สึกว่าช่วงเวลาเพียงไม่กี่10 ปีชีวิตของทุกคนเปลี่ยนไปอย่างมากแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือความรู้สึกของคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นฝ่ายให้หรือฝ่ายรับสุดท้ายแล้วสิ่งที่ส่งต่อกันจริงๆไม่ใช่ของในกระเป๋าแต่เป็นความรักและความห่วงใยของคนในตระกูลก่อนเดินทางไปจีนครั้งนั้นเราคิดว่าตัวเองแค่กำลังจะไปเที่ยวแล้วก็ไปเยี่ยมญาติแต่พอกลับมาแล้วเราคิดว่าเรากลับได้อะไรมากกว่านั้น
เราได้เรียนรู้ว่าบ้านเกิดของบรรพบุรุษเป็นแบบไหน เราได้รู้ว่าคำว่าญาติไม่จำเป็นต้องเจอกันบ่อยๆ เราได้รู้ว่าภาษาที่ใช้อาจไม่สำคัญเท่าความตั้งใจที่จะสื่อสาร และที่สำคัญเราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ทุกวันนี้เวลาใครถามว่าเราเป็นคนจีนสายไหน เราก็ตอบได้อย่างมั่นใจเลยว่าเราเป็นลูกหลานชาวฮักกาหรือคนจีนแคะและเราก็ภูมิใจรากเหง้าของตัวเองด้วย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ภูมิใจไม่แพ้กันที่ได้เกิดและเติบโตในประเทศไทยและวันนี้ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์เรารู้สึกว่าทั้ง3สถานที่นี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนเราไม่มีที่ไหนสำคัญกว่ากันเพราะทุกแห่งทำให้เราเป็นเราในวันนี้หวังว่าเรื่องราวของเราอาจทำให้เพื่อนๆหลายคนอยากกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่หรืออากงอาม่าว่าบ้านเกิดของครอบครัวเราอยู่ที่ไหนบางทีคำตอบของคำถามง่ายๆเพียงคำเดียวเท่านั้นอาจพาเราออกเดินทางและทำให้เราได้รู้จักตัวเองเหมือนกับที่เกิดขึ้นกับเราก็ได้ขอบคุณเพื่อนๆที่เดินทางมาพร้อมกับเราจนถึงตอนนี้ถ้าชอบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและการเดินทางฝากกดไลค์กด Subscribe และติดตามช่อง Beyond Map ไว้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย